วันเวลาที่มันล่วงเลยไปเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเปลี่ยนแปลงวันเดือนปีไปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปในความรวดเร็วเปลี่ยนไปสู่ความเสื่อมโทรมเปลี่ยนไปสู่ความแตกดับทั้งนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ไว้ให้พวกเราพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่ที่ตัวเราเองต้องถามตัวเราเองอันนี้ก็เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตของพวกเรานั่นเองเราอาจจะเพลิดเพลินไปในชีวิตของตนเองว่าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังแข็งแรงยังสมบูรณ์จะเที่ยวจะเล่นจะเพลิดเพลินไปตามกระแสของกิเลสของสังคมของความของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นความเพลิดเพลินไปในทางโลกล้วนแต่เสริมกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราให้มีกำลังวังชามากขึ้นเท่านั้นนี่พระพุทธเจ้าเตือนพวกเราไม่ให้เราโมเมาเพลิดเพลินไปอย่างนั้นเพราะการเพลิดเพลินมีอย่างนั้นมันมีอยู่ทั่วโลกทั่วสงสารมีมาแต่ไหนแต่ไรมามันไม่ได้ทำให้สัตว์โลกเราพ้นจากกองทุกข์ไปได้ความเพลิดเพลินทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เพิ่มกองทุกข์ขึ้นมาซึ่งมาจากความมัวเมาลุ่มหลงของเราเองเราคาดหมายเพราะการคาดหมายว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีอย่างนั้นได้อย่างนั้นไปที่นั่นที่นี่จะมีความสุขเราก็เลยดิ้นรนไปตามความเสกสรรปั้นแต่งของโมหะความลุ่มหลงภายในจิตในใจของพวกเรามันจะเสกสรรปั้นแต่งไปอย่างไรก็ไม่เคยคิดหาเหตุหาผลในความคาดหมายต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็วิ่งไปตามมันทันทีวิ่งไปตามความคาดหมายวิ่งไปตามความปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นทันทีผลที่สุดมันก็เลยเพิ่มพูนแต่กำลังกิเลสขึ้นมากิเลสในหัวใจของเราเมื่อมันได้สิ่งที่มาเสริมมันคิดมาพิจารณาดูดีๆว่ากิเลสภายในหัวจิตหัวใจของเราในอัตภาพของปุถุชนแม้นไม่มีสิ่งมาเสริมมันยังมีกำลังคอยจะขบกัดเราเกินกำลังที่เราจะไปชำระปัดฝาดเช็ดถูมันให้เบาบางนิจจังออกไปจากจิตจากใจของเราได้แล้วเรายิ่งไปเสริมมันให้มีกำลังเพิ่มพูนมากขึ้นแล้วเราจะไปหากำลังมาจากไหนที่มาชำระมันมาปัดฝาดมาเช็ดถูมาทำลายออกไปจากจิตจากใจของเราก็มีแต่เพิ่มมันไปเรื่อยพอมันมีสิ่งที่มากระทบสัมผัสไม่ว่าจะมาทางหูจมูกตาหูจมูกลิ้นกายของเรามันก็ไปลงไปกระทบกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายในจิตในใจของเราตื่นตัวขึ้นมาพอตื่นตัวขึ้นมาแล้วด้วยการที่เรามีแต่บำรุงมันให้อาหารมันอยู่ตลอดมันตื่นตัวขึ้นมาเราก็เลยไม่มีกำลังที่จะไปต่อต้านมันไม่มีความสามารถที่ควบคุมมันไว้ได้ผลที่สุดมันก็ล้นขอบล้นเขตออกมาแล้วล้นขอบล้นเขตออกมาเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันสร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างแต่ความทุกข์ยากสร้างแต่ความโกลาหลวุ่นวายมาตลอดไม่เป็นยังมาอย่างนี้กี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ภพชาติที่ผ่านมาก็ว่าไปมันเป็นอดีตไปแล้วดีหรือชั่วถูกหรือผิดมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่ในภพชาติปัจจุบันนี้แหละมันสำคัญอยู่ตรงนี้อยู่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันเราอาจจะเคยผิดพลาดอาจจะเคยปล่อยปละละเลยอาจจะเคยยอมมีค่าท่าของกิเลสมายาวนานเหลือเกินแล้วแต่ในภพชาติปัจจุบันนี้พวกเรามีหลักธรรมคำสอนขององค์ศาสดาเอกของโลกมาแนบสนิทอยู่กับใจของเราอยู่แล้วเรามีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้แนะหรือปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราแล้ว
แล้วเราได้อัตภาพความสมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ทุกสิ่งทุกประการมีความพร้อมสมบูรณ์ที่จะมาชำระปัดฝาดสิ่งที่หมักหมมทับถมอยู่ภายในจิตในใจของเรามาหลายภพหลายชาติให้มันเบาบางทุกจางออกไปทุกหลุดออกไปได้แต่ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ใส่ใจไม่สนใจปล่อยให้กิเลสยังมีอำนาจครอบงำภายในจิตในใจของเราเรื่อยไปแล้วเราจะไปหวังเอาเมื่อไหร่ภพชาติไหนที่เราจะได้อัตภาพอันสมบูรณ์อย่างนี้มันมีเครื่องหมายยืนยันกับเราไหมเพียงแค่ถามเราดูใจเราเองว่าถ้าเกิดเราตายไปเดี๋ยวนี้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะหวังได้ไหมภพชาติข้างหน้าจะเป็นสุคติของเราหรือยังมีโอกาสไปต่อยอดได้อัตภาพอย่างในปัจจุบันนี้ในภพชาติที่เราจะไปนั้นเพื่อจะต่อยอดการประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของเราต่อไปอีกเรามีความเชื่อมั่นมากน้อยขนาดไหนสิ่งที่จะทำให้เราเชื่อมั่นได้กับใจของเรานั่นแหละย้อนเข้ามาโอปฏิโกน้องเข้ามาดูที่ใจของเราใจของเรามีหลักมีเกณฑ์แล้วหรือไม่มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้ออัดข้อธรรมหรือไม่สามารถที่จะกำกับควบคุมกิเลสในหัวจิตหัวใจของเราได้หรือไม่มีศีลบริสุทธิ์หรือไม่มีสมาธิพอเป็นที่อยู่ที่อาศัยของจิตตรงนี้หรือไม่มีปัญญาพอจะมาขี้คายชำระปัดฝาดสิ่งที่หมักหมมทับถมอยู่ภายในจิตในใจของเราให้เบาบางจางไปหรือไม่ตัวตาดูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละมีอยู่ในหัวใจของเราหรือไม่ถ้าในหัวใจของเรายังขาดแคลนสิ่งทั้งหลายเหล่านี้อย่าประมาทอย่านอนใจในความเป็นอยู่ของตนเองในอัตภาพของตนเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อนิจจังมันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาเพียงแค่ลมหายใจเข้าไม่ออกมันก็ตายแล้วลมหายใจออกไม่เข้ามันก็ตายแล้วแฝงไว้อยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอาสิวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ถามดูตัวเราเองในสิ่งที่เราทำเดินไปบนเส้นทางแห่งธรรมะหรือไม่ตัวตาดูอย่าปล่อยวันคืนล่วงไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเวลาเลยมีแต่เสื่อมโทรมไปถ้าขันร่างกายแก่เฒ่าชราไปโรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียนมากขึ้นแล้วสักวันหนึ่งความแตกต่างก็มาเยือนแต่เราไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นการได้อัตภาพอันนี้แหละควรตื่นตัวที่สุดเพราะมันมีความสมบูรณ์ในอัตภาพของเราในขณะนี้ที่จะเอามาเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของเราศีลเรามีความสมบูรณ์บริสุทธิ์หรือไม่สมาธิเรามีพอไว้ใจแล้วหรือไม่ปัญญาเรามีพอนอนใจแล้วหรือไม่ถามดูตัวเราเองตรวจตาดูตัวเราเองอย่าไปแบบทื่อๆแบบกวนหลักหัวต่อไม่รู้จักคิดไม่รู้จักพิจารณาเลยถ้าพวกเรามีความจริงจังหนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้อปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้วไม่นอนใจไม่เพลิดเพลินไปกับกระแสของโลกจะมีมากขนาดไหนก็ตามจะไหลเข้ามาผ่านเข้ามาในชีวิตของเราขนาดมากขนาดไหนก็ตามอย่าไปมัวเมารุ่มหลงมันจริงอยู่เราหนีจากโลกนี้ไปไม่ได้หรอกยังไงเราก็อยู่กับโลกนี้แต่อยู่แบบรู้จักโลกรู้จักรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่แท้จริงอย่ารู้อยู่แบบหลงงมงายครับพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้แล้วไม่ได้ไปเหาะเหินเดินฟ้าอยู่ที่ไหนพระองค์ก็เดินดินกินข้าวแกงอย่างพวกเราที่นี่แหละ
พระสาวกอรหันต์ก็เช่นกันท่านตรัสรู้ขึ้นมาแล้วท่านไม่ได้ไปเหาะเหินเดินฟ้าอยู่บนอากาศที่ไหนท่านก็อยู่อย่างพวกเรานี่แหละแต่ท่านอยู่อย่างไม่หลงแล้วอยู่อย่างเหนือโลกทุกวันนี้พวกเราอยู่แบกโลกอะไรผ่านเข้ามาก็แบกผ่านเข้ามาก็ยึดแต่ผู้ที่ท่านปลดเปลื้องแล้วท่านเห็นชัดเจนเลยว่าโลกนั้นเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นเองมันไม่เป็นไปดังที่กิเลสเสกสรรมันแต่งเลยมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองพอเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองความจริงอยู่กับความจริงมันไม่มีอะไรปีนเกี่ยวกันเมื่อมีอะไรปีนเกี่ยวกันแล้วมันจะมีอะไรทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านับตั้งแต่วันที่พระองค์ได้ตรัสรู้ขึ้นมาจนกระทั่งวันสุดท้ายของอัตภาพชีวิตของพระองค์พระสงฆ์สาวกอรหันต์ก็เช่นกันนับแต่วันที่ชำระจิตใจบริสุทธิ์แล้วจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของอัตภาพร่างกายท่านอยู่กับโลกก็อย่างพวกเรานี่แหละอยู่กับธาตุขันธ์ร่างกายอย่างพวกเรานี่แหละแต่ไม่มีทุกข์อันใดเกิดอันใดเลยเกิดขึ้นมากับจิตกับใจของท่านทั้งหลายเราท่านแม้แต่นิดเดียวไม่มีทุกข์อะไรที่เล็ดลอดเข้าไปสัมผัสภายในจิตในใจของท่านเลยแม้แต่นิดเดียวแต่พวกเราอยู่กับอะไรมันก็ทุกข์เพราะอันนั้นแหละอยู่กับกายก็ทุกข์เพราะกายอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ทุกข์กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเลยอยู่กับอะไรก็ทุกข์กันนั่นแหละเพราะมันอยู่ด้วยการแบกอยู่ด้วยการแบกอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ความจริงมันก็แสดงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็แสดงอยู่ตลอดเวลาแต่พวกเราปล่อยให้โมหะความลุ่มหลงมันครอบงำใจไม่ยอมเปิดโมหะออกมาดูความจริงความจริงมีอยู่เราก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่รับทราบรู้เห็นเพียงแค่สัญญาความทรงจำเท่านั้นเองจำจากลมปากผู้อื่นเขาจำจากธรรมของผู้อื่นเขามันไม่ใช่สมบัติของเราอย่างแท้จริงจะเป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริงได้นั้นก็ต้องรู้ด้วยปัญญาของเราเองรู้ตามสภาพความเป็นจริงอนิจจังก็เห็นชัดเจนว่าอนิจจังยอมรับว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นชัดเจนว่าทุกขังอนัตตายอมรับในความมีทุกขังอนัตตาจนกระทั่งเห็นความเสกสรรปั้นแต่งของจิตใจดวงนี้ดวงอวิชชาครอบงำไว้เห็นว่าจิตนี้มันล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากจิตไปเสกสรรปั้นแต่งเท่านั้นจริงๆแล้วนับแต่กายอันนี้ออกไปทุกสิ่งทุกประการมันล้วนแต่เป็นเช่นนั้นเองนะมันไม่ได้เป็นไปดังที่เราเสกสรรปั้นแต่งแล้วพอเข้ามาถึงตัวจิตเท่านั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกชำระด้วยปัญญานี่ถ้าเห็นแจ้งลงไปที่ตัวจิตแล้วมันปัญญานี่แหละเป็นตัวชำระปัญญาที่เห็นตามสภาพความจริงของมันเนี่ยความรู้แจ้งเกิดขึ้นวิชาเกิดขึ้นวิชาเกิดขึ้นความรู้แจ้งเกิดขึ้นโมหะความลุ่มหลงจะอยู่ได้อย่างไรอวิชชาจะอยู่ได้อย่างไรทุกสิ่งทุกประการที่เคยครอบงำจิตใจตัวนี้หลุดออกไปหมดสิ้นจากความรู้แจ้งขึ้นมาเท่านั้นจากวิชาความรู้แจ้งขึ้นมาเท่านั้นล้วนออกไปหมดไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวเศษฝุ่นเศษใจก็ไม่เหลือเมื่อจิตไม่มีอะไรมาครอบงำไม่มีอะไรมาเกาะเกี่ยวแม้แต่นิดเดียวก็ดูที่ว่าเสื้อผ้าของเราถ้าไม่มีภายนอกมาเกาะเกี่ยวมาปะปนอยู่เฉพาะเสื้อผ้ามันเป็นอะไรมันก็มีแต่ความสะอาดเท่านั้นจิตของเราก็เช่นกันสิ่งที่เข้ามาเกาะเกี่ยวมาปะปนมาครอบงำอยู่ภายในจิตในใจนี่แหละ
ถูกวิชาชำระออกไปเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆมันจะมีอะไรเนี่ยมันอยู่ที่จิตดวงนี้ทั้งนั้นเพราะในการที่พวกเราประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะไปเดินจงกรมก็ตามไปนั่งภาวนาก็ตามไปพิจารณาข้ออัดข้อทำอะไรก็ตามล้วนแต่เป็นสะพานทอดเข้ามาหาจิตเท่านั้นเรื่องราวทุกเรื่องมันอยู่ที่ตัวจิตเพราะฉะนั้นตัวจิตตัวนี้ตัวก่อเรื่องสร้างราวขึ้นมามันก่อเรื่องสร้างราวมาจากไหนมาจากอวิชชาความไม่รู้จริงความไม่รู้แจ้งแล้วเราจะทำยังไงให้รู้แจ้งมาให้รู้จริงมาก็ต้องรู้ด้วยปัญญาเนี่ยปัญญาจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรปัญญาเกิดขึ้นมาได้โดยการขี้คายพิจารณาอย่าอยู่อย่างหัวหลักหัวตอให้มันขี้คายพิจารณาแยกแยะตามสภาพความเป็นจริงของเขาไม่ว่าทั้งภายนอกและภายในไม่ว่าจะมาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็ตามเถอะปัญญาต้องเจาะขี้คายดูมันตามสภาพความเป็นจริงของมันปัญญาที่จะมีความแหลมคมมีความเฉลียวฉลาดเหมาะควรต่อพวกเราจะเอามาใช้ฟาดฟันโมหะความลุ่มหลงนั่นมันต้องมีสมาธิเป็นตัวหนุนเหมือนคนที่จะถางป่าเนี่ยต้องเป็นคนที่มีกำลังเพราะจิตดวงนี้จะมีกำลังก็เพราะมีสมาธิเป็นตัวหนุนสมาธิความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงตัวสร้างกำลังขึ้นมาให้เกิดจิตตัวนี้พร้อมที่จะใช้ปัญญาสมาธิจะเกิดขึ้นมาได้เพราะจิตมันมีความสงบถ้าปล่อยให้จิตหลอดแหละโลเลเหลวไหลฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์เรื่องราวอยู่ตลอดเวลามันจะไปหาสมาธิมาจากไหนล่ะเมื่อจิตมีแต่ความแส่สายฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปในอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งตลอดมันเกิดสมาธิไม่ได้เป็นอย่างนั้นจิตใจก็มีแต่หลอดแหละโลเลเหลวไหลอยู่ตลอดเมื่อไปพิจารณาทางด้านปัญญามันคอยจะปลีกแวะออกนอกลู่นอกทางเลยแทนที่จะเป็นความรู้แจ้งตามสภาพความจริงมันก็เลยกลายมาเป็นความฟุ้งซ่านไปเสียนั่นแหละล้มเหลวไปมาตรการสร้างทำขึ้นมาต้องสร้างด้วยความภาคความเพียรของเราเองสร้างมันเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของเราเอาสิสมาธิมันจะเกิดขึ้นมาได้เพราะจิตมันมีความสงบจิตละปล่อยให้มันแส่ใส่ดอกและโลเลเหลวไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งปล่อยให้อารมณ์เข้ามาครอบงำจิตใจของเรามายินดียินร้ายชอบชังยุ่งเหยิงวุ่นวายมายาวนานเหลือเกินแล้วเรายังไปหวงแหนอะไรก็ยังไปเสียดายอะไรกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นจากอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาสิเมื่อเราจะมาทำความสงบอย่าไปหวงแหนอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นเรื่องราวที่เป็นกุศลอกุศลก็ตามเป็นความคิดที่ดีที่ชั่วที่อะไรขนาดไหนก็ตามอดีตอนาคตขนาดไหนก็ตามเนี่ยไม่ให้ความหมายในการยินดียินร้ายทั้งนั้นแหละปล่อยเขาไปตามเรื่องตามราวเขามีแต่เกิดกระดับเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้เกิดดับอยู่อย่างนั้นเหตุปัจจัยพอเกิดเขาเกิดเหตุปัจจัยพอดับก็ดับไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือไม่ต้องการของเราเพราะนั้นอย่าไปตั้งความต้องการหรือไม่ต้องการในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขาเนี่ยแหละเหมือนแดดลมฝนเนี่ยร้อนก็ร้อนตามธรรมชาติของเขามันหนาวก็หนาวตามธรรมชาติของเขาเราไม่ใช่ไปบังคับให้เขาหนาวให้เขาร้อนที่ไหนไปอยากให้เขาหมดหนาวหมดร้อนไปยุ่งอะไรกันดูที่ตัวเราเนี่ยสิ
ไม่ใช่ไปยุ่งกับไอ้ความหนาวความร้อนข้างนอกดูที่ลงไปที่ตัวเราไอ้นี่แหละก็เช่นกันอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของมันนั่นแหละมันไม่มีคนตายเท่านั้นนะเพราะเมื่อเราไม่ใช่คนตายมันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของมันเพียงแค่อย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ความหมายอย่าไปยินดียินร้ายเขาปล่อยเขาไปตามธรรมชาติเขาก็จะเกิดเขาก็เกิดเขาจะดับเขาก็ดับเมื่อถึงเวลาเขาควรเกิดเขาก็เกิดควรถึงเวลาควรดับเขาก็ดับเขาเป็นอย่างนั้นมาตลอดอนันตกาลแล้วนับตั้งแต่เรายังไม่เกิดหรือเราเกิดมาหรือเราจะตายจากโลกนี้ไปแล้วนั่นก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาลเริ่มฟังเขาเป็นเช่นนั้นเองไม่ขึ้นอยู่กับความอยากหรือไม่อยากของใครทั้งนั้นแหละไม่ขึ้นอยู่กับความชอบหรือความชังของใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราจะไปกะเกณฑ์เขาหน้าที่ของเราที่มากะเกณฑ์ก็ใส่ใจก็คือหัวใจของเราเองนี่โอปันนิโคน้อมเข้ามาที่นี่ด้วยความมีสติเอางานของเรามีงานอะไรล่ะงานของเราในขณะนี้เป็นงานทำความสงบเราจะยกเอาคำบริกรรมของพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นงานของจิตในขณะนี้หรือเราจะยกอานาปานสติการกำหนดลมให้ใจเข้าพุทลมหายใจออกโธมาเป็นอารมณ์ของจิตในขณะนี้ฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปดูสิสิ่งอื่นนอกออกไปจากงานนี้แล้วดีวิเศษขนาดไหนก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ไปตั้งความชอบความชังในสิ่งเหล่านั้นจ่อลงไปอยู่ในงานเดียวด้วยความมีสติมีความระมัดระวังกำกับจิตให้มันรู้ว่ามันสัมผัสรู้อยู่เฉพาะงานนี้เท่านั้นพุทโธพุทโธอยู่ในความรู้สึกของจิตดวงนี้เท่านั้นอะไรมันจะรั่วไหลก็มาก็ปล่อยก็ไปตามเรื่องตามราวก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปปิดกั้นเขามันเป็นเพียงจิตตัวนี้เป็นเพียงทางผ่านของเขาเท่านั้นแหละเขาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปถ้าจิตตัวนี้ไม่ไปไฟฟ้าเอาเข้ามาแล้วไม่มีอะไรอยู่กับจิตตัวนี้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วนะไม่ต้องไปใส่ใจหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่มานั่งคิดนั่งปรุงนั่งยินดียินร้ายนั่งชอบนั่งชังแต่หน้าที่ของเราคือในขณะนี้ก็คือจับเอาแต่พุทโธนี่จับเอาแต่ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธอยู่นี่และหน้าที่งานของเราให้มีงานอยู่ในจิตของเรางานเดียวเมื่อจิตแบกงานอยู่งานเดียวเท่านั้นเนี่ยมันก็มีความแยบคายเข้าไปเรื่อยเข้าไปนั่นแหละแนบสนิทเข้าไปเรื่อยแนบสนิทเข้าไปอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วจิตไม่ปลีกแวกออกไปไหนอยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องจนไม่เปิดช่องให้อารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งเล็ดลอดเข้ามาภายในจิตในใจตรงนี้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เหล่านั้นความนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเขามีอยู่โดยธรรมชาตินั่นแหละแต่มันจะไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตเพราะสติไม่เปิดช่องให้สิ่งเหล่านั้นเล็ดลอดเข้ามาไม่มีช่องว่างให้มันเล็ดลอดเข้ามาเพราะจิตอยู่กับพุทโธพุทโธความมีสติกำกับเป็นแต่แบบแน่นจนไม่มีช่องให้อารมณ์เรื่องราวหรือความนึกคิดปรุงแต่งเล็ดลอดเข้ามาในจิตนี้แม้แต่นิดเดียวจิตก็อยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องเมื่ออยู่อย่างต่อเนื่องไม่ขาดว่าขาดตอนจิตนั้นมันจะละเอียดให้พวกเราได้สัมผัสได้เห็นชัดเจนละเอียดเด่นขึ้น
เหมือนที่ไฟที่มันขยับวอมแวมวอมแวมพอมันหยุดนิ่งเข้ามาเรื่อยนิ่งเข้ามาเรื่อยเรื่อยเราก็เห็นชัดเจนก็เรื่อยเรื่อยจนหยุดนิ่งสนิทเนี่ยนะไม่เอ็นเอียงเลยแม้แต่นิดเดียวจิตตัวนี้ก็เช่นกันแนบสนิทอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปแนบแน่นเข้าไปเรื่อยเรื่อยละเอียดเข้าไปชัดเจนเรื่อยเรื่อยในความรู้สึกสัมผัสในธาตุรู้ตัวรู้นี่ชัดเจนขึ้นเรื่อยเรื่อยจนแนบสนิทกลมกลืนเป็นอันเดียวกับพุทโธเนี่ยแยกกันไม่ออกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรู้แจ้งตัวเดียวเท่านั้นแต่ไปสมมุติอื่นไม่มีแต่รู้เด่นเท่านั้นนี่แหละธาตุรู้เราจะเห็นชัดเจนว่าธาตุรู้นี่มันเด่นมันอัศจรรย์จริงเมื่อไม่มีอะไรมาปะปนอยู่ในธาตุรู้นี้ธาตุรู้อยู่เฉพาะธาตุรู้เท่านั้นธาตุรู้อยู่เฉพาะตัวเองแล้วรวมอยู่ในจุดเดียวแล้วจนอิ่มพอแล้วธาตุรู้นี่แหละตัวจิตนี่แหละจะขยับออกมาสัมผัสกับกายนี่เองสัมผัสกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเองมันขยับเข้ามากับเพื่อมออกมาทีแรกก็สัมผัสรับทราบเพียงเบาบางผิวเผินกันนะพอขยับมากขึ้นก็สัมผัสมากขึ้นจนกระทั่งสัมผัสรับทราบได้เต็มตัวเต็มภูมิรูปก็รู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็สัมผัสรับทราบของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่จิตดวงนั้นจะไม่ขวัดแกว่งเอียงไปกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นอีกต่อไปขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเอียงไปอย่างไรก็ตามไม่สามารถมาผลักให้จิตตรงนี้เอียงไปตามขันธ์นั้นได้นี่เราจะเห็นความตั้งมั่นของจิตที่แท้จริงที่เราเรียกว่าสมาธิไม่มีสิ่งใดที่มาผลักมากระทบให้จิตดวงนี้เอียงไปกับสิ่งที่มากระทบอีกต่อไปจะไหลเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายตรงนี้ก็ตามเลยจิตเป็นเพียงผู้สัมผัสรับทราบเท่านั้นแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจตรงนี้ให้ยินดียินร้ายชอบไปชังอีกต่อไปเพราะจิตมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่พอจิตขยับตัวออกไปทางด้านปัญญาขยับตัวออกไปทางด้านปัญญาไปขี้คายไปพิจารณาไปแยกแยะตามสภาพความจริงของมันมีความจริงอยู่ทุกจุดอยู่อย่างไรกันความจริงที่มันแสดงออกอยู่ตลอดเวลาโมหะความลุ่มหลงจะหนาขนาดไหนก็ตามไม่สามารถปิดบังความจริงนั้นได้อีกต่อไปปัญญานี้จะเจาะออกไปเจาะโมหะทะลุไปหาความจริงในสภาพอนิจจังเห็นชัดเจนในสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นสภาพจริงของความเป็นทุกขังอนัตตาจนความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในยึดติดในนิจจังสุขขังอัตตาพังทลายออกไปจากจิตจากใจเห็นชัดเจนจิตเห็นในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างชัดเจนพอย้อนมาสอบทานเข้ามาปัญญาสอบทานย้อนเข้ามาอนุโลมปฏิโลมเข้ามาจนขี้คายไม่มีอะไรเหลือติด
ความจริงเปิดเผยออกมานิจจังอนิจจังล้วนแต่เป็นเครื่องมือสุขขังทุกขังก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมืออัตตาหน้าตาก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมือพอคุยเกี่ยวความจริงเปิดเผยออกมาไตรลักษณ์ทั้งหลายเหล่านี้วางหมดเหลือแต่ความจริงล้วนๆไม่มีอะไรปะปนในจิตตัวนี้แม้แต่นิดเดียวจิตที่เคยแบกมาด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมาแต่ไหนแต่ไรวางลงหมดเหลือตัวจิตดวงเดียวล้วนๆสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความภาคความเพียรของพวกเรานักปฏิบัตินั่นเองนี่แหละเราจะเห็นชัดเจนเราโอ้ยเราแบกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นทุกข์มากี่ภพกี่ชาติแล้วจมอยู่ในกองทุกข์เวียนอยู่ในกองทุกข์มากี่ภพกี่ชาติแล้วชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขาโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนรปฏิตังปิทุกขานั่นวนเวียนอยู่เนี่ยจมอยู่ในวัฏฏะของความทุกข์อย่างนี้พอมันลื้อออกไปจากจิตจากใจของเราจากปัญญาที่รู้แจ้งมาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นมาจากอวิชชาจากอวิชชาถูกปลดเปลื้องออกไปด้วยวิชาความรู้แจ้งมาโมหะความลุ่มหลงที่เคยครอบงำจิตใจไว้ถูกเปิดออกไปอุปทานความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นผลมาจากโมหะความลุ่มหลงที่เสกสรรปั้นแต่งอย่างนั้นอย่างนี้มันหลุดไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปโยนทิ้งไม่ต้องไปฟาดทิ้งไม่ต้องไปจับออกแกะออกอะไรเลยเหมือนกันนะที่นี้มันมืดเปิดไฟสว่างมาไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปกอบโกยเอาความมืดอีกออกไปไหนเลยหากมันสว่างขึ้นมาความมืดตัดไปเองโดยอัตโนมัติจิตตัวนี้ก็เช่นกันความรู้แจ้งเกิดขึ้นอวิชชาดับไปอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นรูปถ่ายมาจากอวิชชามาจากโมหะความลุ่มหลงมันหลุดไปเองโดยไม่ต้องบอกให้ทิ้งเลยแต่ก่อนนี้ยินดีพอใจแบกหามาตลอดเพราะมันเสกสรรปั้นแต่งว่าสิ่งที่เราแบกมานั้นยึดมั่นถือมั่นมันมีคุณค่ามันเป็นเรามันเป็นของเราก็เลยแบกมาตลอดกี่ภพกี่ชาติแล้วเลยไม่คาดหมายว่าสิ่งที่เราแบกนั่นแหละคือเป็นหนักแต่พอไปเห็นชัดเจนเรามันหนักเพราะมันแบกเป็นทุกข์เพราะยึดพอวิชาเกิดขึ้นมาเท่านั้นปรงบางดับสิ้นไปจากจิตจากใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาสิสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีใครผูกขาดธรรมะไม่มีท่านใดผูกขาดพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ผูกขาดมันเป็นสาธารณะเป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเท่านั้นเหมือนกับความอิ่มนั้นไม่มีใครผูกขาดหรอกใครอย่ารู้จักอาหารไม่รู้จักอาหารถ้ามันกินอาหารถูกต้องแล้วมันก็อิ่มได้เป็นเจ้าของความอิ่มนั้นได้ธรรมะนี่ก็เช่นกันไม่ว่าจะผู้ใดก็ตามกลุ่มใดก็ตามลัทธิใดก็ตามธ
ถ้ามาปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วก็ล้วนแต่เป็นเจ้าของธรรมะได้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงกล่าวไว้กับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ตราบใดโลกเรายังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วโลกเราจะไม่ขาดจากพระอรหันต์เพราะนั้นจะอีกกี่หมื่นกี่แสนปีก็ตามเถิดตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วก็ยังมีพระอรหันต์ตามนั้นเพราะฉะนั้นเอาสิสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นสมบัติที่จะผูกขาดกันได้แต่วางไว้ให้เป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งนั้นแล้วพวกเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทำไมยังไม่เป็นเจ้าของธรรมอันนี้แหละต้องย้อนมาตรวจตาดูการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราเพราะท่านบอกแล้วว่าการประพฤติธรรมถูกต้องตามธรรมนั่นแหละผู้จะเข้าไปถึงธรรมที่แท้จริงแล้วทำไมเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทำไมจึงไม่เข้าไปถึงธรรมเพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราถูกต้องตามธรรมไหมตัวตาดูตัวเราเองอย่าทำแบบมืดๆบอดๆอย่าทำแบบทื่อๆไปทำแล้วต้องรู้จักตัวตารู้จักพิจารณาสิ่งใดควรละเราละไหมสิ่งใดควรเสริมเราเสริมไหมหรือสิ่งที่ควรละไม่พยายามที่จะละสิ่งที่ควรเสริมไม่พยายามที่เสริมก็เลยคุกเข้าเกือกกลัวอยู่กับสิ่งที่ควรละทั้งนั้นที่พระพุทธเจ้าละออกมาแล้วแต่พวกเรากำลังคุกเข้าเกือกกลัวอยู่ด้วยความมัวเมาลุ่มหลงด้วยความยินดีแล้วเป็นอย่างนี้จะให้เราเข้าไปถึงธรรมได้อย่างไรเราอย่ามองข้ามภายนอกรอบตัวของเราสิ่งภายนอกรอบตัวของเรานี่แหละล้วนจะส่งเสริมเข้าไปถึงภายในจิตในใจของเราได้ทั้งนั้นถ้าพวกเรามีความระมัดระวังมันพิจารณาดูความเหมาะความควรความไม่เหมาะไม่ควรสิ่งใดที่ไม่เหมาะไม่ควรแล้วเราจะละสิ่งเหล่านั้นเราจะแก้ไขชำระสิ่งเหล่านั้นไม่ดันทุรังสิ่งใดที่ควรประพฤติปฏิบัติควรรักษาไว้เราจะประพฤติปฏิบัติเราจะรักษาส่วนนั้นไว้ด้วยชีวิตของพวกเราจะยากลำบากใส่เข็นยังไงก็ตามเถอะเพราะความเจริญในธรรมแล้วเราต้องยอมรับความยากความลำบากทั้งหลายผู้ที่เขาแสวงหาทางโลกด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยการประกอบกิจการงานอาชีพเพียงแค่แสวงหาเงินทองมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขายังต้องสู้ต่อสู้กับความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเขาก็ยังทนยังสู้ได้แต่แล้วพวกเราเนี่ยจะทนจะสู้ต่อความยากความลำบากเพื่อความเจริญในธรรมเพื่อความพ้นทุกนี้จะไม่ได้เลยถามดูตัวเราเองถ้ามาเปรียบเทียบทั้งคุณค่าของการประพฤติปฏิบัติธรรมกับคุณค่าของการแสวงหาทางโลกนั้นด้วยความยากความลำบากด้วยความเหน็ดเหนื่อยพวกเราแสวงหาธรรมนี่เป็นของประเสริฐเหนือยิ่งกว่าเขามากขนาดไหนนั่นถ้าไม่ประเสริฐเหนือเขาพระพุทธเจ้าจะมีผู้คนกราบไหว้พุทธังสรณังคัจฉามิมาถึง 2,000 กว่าปีนี่เลยพระสงฆ์จะมีผู้มากราบไหว้ปฏิญาณว่าสังฆังสรณังคัจฉามิมาจนถึงทุกวันนี้นี่เลยนี่ก็แสดงว่ามีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าทางโลกเหนือยิ่งกว่าการหาเงินหาทองหาลาภสักการะหายศถาบรรดาศักดิ์จนเปรียบเทียบกันไม่ได้หาลาภสักการะหาเงินทองหายศถาบรรดาศักดิ์มากขนาดไหนก็ตามเถอะมันก็จบลงไปไม่เกิน100 ปีแต่หาข้ออาจข้อทันแล้ว
มันมั่นคงยั่งยืนตลอดไปนี่แหละท่านจึงเรียกว่าสมบัติถาวรเป็นของถาวรอย่างแท้จริงเอาสิเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมกับความยากความลำบากอย่าไปยอมกับความเหนื่อยเดินจงกรมก็เดินไปเถอะมันเหนื่อยขนาดไหนเพื่อความรู้ในข้ออัดข้อธรรมนั่งภาวนามันจะเหนื่อยยากลำบากอย่างไรก็นั่งไปเถอะเพื่อฟังเจริญในธรรมอดเที่ยวอดเล่นอดดูอดฟังตามกิเลสที่มันเสกสรรปั้นแต่งอยากดูอยากเที่ยวอยากฟังนั้นอดกั้นมันไว้อย่าไปเสริมกิเลสสิ่งใดที่ควรเสริมต่อธรรมแล้วเสริมมันเข้าไปความวิเวกความสงัดความไม่คุกคีไม่พลุกพล่านความมักน้อยสันโดษความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ไม่เป็นต้องเป็นดิ้นรนที่เยอะที่ยากที่ตามความเสกสรรปั้นแต่งของกิเลสภายในจิตในใจของพวกเราเพียงเท่านี้เราก็อยู่ดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแล้วจะเดินจงกรมเมื่อไหร่จะนั่งภาวนาเมื่อไหร่ก็เดินได้สะดวกนั่งได้สบายไอ้ที่มันไม่สบายก็เพราะมันปล่อยให้กิเลสมันครอบงำอยู่ตลอดแล้วจะไปหาความสบายมาจากไหนกิเลสมันไม่ได้พาสบายมีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละพาสบายเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนอย่าพากันนอนใจในความสะดวกสบายอย่าพากันนอนใจในธาตุขันธ์ร่างกายของตนเองว่ายังสมบูรณ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในขณะนี้มันล้วนแต่อนิจจังมันไม่เที่ยงทั้งนั้นถามตัวเราเองอยู่เสมอวันคืนมาลงวันคืนลงไปปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยหรือไม่ถูกต้องตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือไม่ถ้าเราตรวจตาแล้วว่ามันถูกต้องตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์ตามปฏิปทาของตามข้อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาแล้วแม้วันคืนล่วงไปก็ล่วงไปเถอะมันจะล่วงไปเฉพาะวันคืนแต่พวกเรานั้นจะมีแต่ความเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ธรรมะสมดังที่พวกเราตั้งจิตเจตนาไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเอาต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดข้ามมาสักครู่กันแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจตรงนี้ให้ยินดียินร้ายชอบไปชังอีกต่อไปเพราะจิตมีสมาธิมีเครื่องอยู่พอจิตขยับตัวออกไปทางด้านปัญญาขยับตัวออกไปทางด้านปัญญาไปขี้คายไปพิจารณาไปแยกแยะตามสภาพความจริงของมันมีความจริงอยู่ทุกจุดอยู่อย่างไรกันความจริงที่มันแสดงออกอยู่ตลอดเวลาโมหะความลุ่มหลงจะหนาขนาดไหนก็ตามไม่สามารถปิดบังความจริงนั้นได้อีกต่อไปปัญญานี้จะเจาะออกไปเจาะโมหะทะลุไปหาความจริงจริงในสภาพอนิจจังเห็นชัดเจนในสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นสภาพจริงของความเป็นทุกขังอนัตตาจนความรุ่มหลงมัวเมาอยู่ในยึดติดในนิจจังสุขขังอัตตาพังทลายออกไปจากจิตจากใจเห็นชัดเจนจิตเห็นในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างชัดเจนพอย้อนมาสอบทานเข้ามาปัญญาสอบทานย้อนเข้ามาอนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลมเข้ามา
จนขี้คายไม่มีอะไรเหลือติดความจริงเปิดเผยออกมานิจจังอนิจจังล้วนแต่เป็นเครื่องมือสุขขังทุกขังก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมืออัตตาหน้าตาก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมือพอคุยเกี่ยวความจริงเปิดเผยออกมาไตรลักษณ์ทั้งหลายเหล่านี้วางหมดเหลือแต่ความจริงล้วนๆไม่มีอะไรปะปนในจิตตัวนี้แม้แต่นิดเดียวจิตที่เคยแบกมาด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมาแต่ไหนแต่ไรวางลงหมดเหลือตัวจิตดวงเดียวล้วนๆสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความภาคความเพียรของพวกเรานักปฏิบัตินั่นเองนี่แหละเราจะเห็นชัดเจนเราโอ้ยเราแบกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นทุกข์มากี่ภพกี่ชาติแล้วจมอยู่ในกองทุกข์เวียนอยู่ในกองทุกข์มากี่ภพกี่ชาติแล้วชาติปีตุฆะชราปีตุฆะมรณะปีตุฆะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปีตุฆะอภิเยหิสัมปโยโคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโคยัมปิชังนรปฏิตังปีตุฆะนั่นวนเวียนอยู่เนี่ยจมอยู่ในวัฏฏะของความทุกข์อย่างนี้พอมันลื้อออกไปจากจิตจากใจของเราจากปัญญาที่รู้แจ้งขึ้นมาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นมาจากอวิชชาจากอวิชชาถูกปลดเปลื้องออกไปด้วยวิชาความรู้แจ้งขึ้นมาโมหะความลุ่มหลงที่เคยครอบงำจิตใจไว้ถูกเปิดออกไปอุปทานความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นผลมาจากโมหะความลุ่มหลงที่เสกสรรปั้นแต่งอย่างนี้มันหลุดไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปโยนทิ้งไม่ต้องไปฟ้างทิ้งไม่ต้องไปจับออกแกะออกอะไรเลยเหมือนกันนะที่นี้มันมืดเปิดไฟสว่างมาไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปกอบโกยเอาความมืดอีกออกไปไหนเลยหากมันสว่างขึ้นมาความมืดตัดไปเองโดยอัตโนมัติจิตตัวนี้ก็เช่นกันความรู้แจ้งเกิดขึ้นอวิชชาดับไปอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นรูปคายมาจากอวิชชามาจากโมหะความลุ่มหลงมันหลุดไปเองโดยไม่ต้องบอกให้ทิ้งเลยแต่ก่อนนี้ยินดีพอใจแบกหามาตลอดเพราะมันเสกสรรปั้นแต่งมาสิ่งที่เราแบกมานั่นยึดมั่นถือมั่นมันมีคุณค่ามันเป็นเรามันเป็นของเราก็เลยแบกมาตลอดกี่ภพกี่ชาติแล้วเลยไม่คาดหมายว่าสิ่งที่เราแบกนั่นแหละคือเป็นหนักแต่พอไม่เห็นชัดเจนแล้วว่ามันหนักเพราะมันแบกเป็นทุกข์เพราะยึดพอวิชาเกิดขึ้นมาเท่านั้นปรงบางดับสิ้นไปจากจิตจากใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาสิสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีใครผูกขาดธรรมะไม่มีท่านใดผูกขาดพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ผูกขาดมันเป็นสาธารณะเป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเหมือนกับความอิ่มนั้นไม่มีใครผูกขาดหรอกใครอย่ารู้จักอาหารไม่รู้จักอาหารถ้ามันกินอาหารถูกต้องแล้วมันก็อิ่มได้เป็นเจ้าของความอิ่มนั้นได้ธรรมะนี่ก็เช่นกันไม่ว่าจะผู้ใดก็ตามกลุ่มใดก็ตามลัทธิใดก็ตาม
ถ้ามาปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วก็ล้วนแต่เป็นเจ้าของธรรมะได้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงกล่าวไว้กับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ตราบใดโลกเรายังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วโลกเราจะไม่ขาดจากพระอรหันต์เพราะนั้นจะอีกกี่หมื่นกี่แสนปีก็ตามเถอะตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วก็ยังมีพระอรหันต์ตามนั้นเพราะฉะนั้นเอาสิสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นสมบัติที่จะผูกขาดกันได้แต่วางไว้ให้เป็นสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งนั้นแล้วพวกเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทำไมยังไม่เป็นเจ้าของธรรมอันนี้แหละต้องย้อนเข้ามาตรวจตาดูการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราเพราะท่านบอกแล้วว่าการประพฤติธรรมถูกต้องตามธรรมนั่นแหละผู้จะเข้าไปถึงธรรมที่แท้จริงแล้วทำไมเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทำไมจึงไม่เข้าไปถึงธรรมเพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราถูกต้องตามธรรมไหมตัวตาดูตัวเราเองอย่าทำแบบมืดๆบอดๆอย่าทำแบบทื่อๆไปทำแล้วต้องรู้จักตัวตารู้จักพิจารณาสิ่งใดควรละเราละไหมสิ่งใดควรเสริมเราเสริมไหมหรือสิ่งที่ควรละไม่พยายามที่จะละสิ่งที่ควรเสริมไม่พยายามที่เสริมก็เลยคุกเข้าเกือกกั้วอยู่กับสิ่งที่ควรละทั้งที่พระพุทธเจ้าละออกมาแล้วแต่พวกเรากำลังคุกเข้าเกือกกั้วอยู่ด้วยความมัวเมาลุ่มหลงด้วยความยินดีแล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะให้เราเข้าไปถึงธรรมได้อย่างไรเราอย่ามองข้ามภายนอกรอบตัวของเราสิ่งภายนอกรอบตัวของเรานี่แหละล้วนจะส่งเสริมเข้าไปถึงภายในจิตในใจของเราได้ทั้งนั้นถ้าพวกเรามีความระมัดระวังมันพิจารณาดูความเหมาะความควรความไม่เหมาะไม่ควรสิ่งใดที่ไม่เหมาะไม่ควรแล้วเราจะละสิ่งเหล่านั้นเราจะแก้ไขชำระสิ่งเหล่านั้นไม่ดันทุลังสิ่งใดที่ควรประพฤติปฏิบัติควรรักษาไว้เราจะประพฤติปฏิบัติเราจะรักษาส่วนนั้นไว้ด้วยชีวิตของพวกเราจะยากลำบากใส่เข็ญยังไงก็ตามเถอะเพราะความเจริญในธรรมแล้วเราต้องยอมรับความยากความลำบากทั้งหลายว่าผู้ที่เขาแสวงหาทางโลกด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยการประกอบกิจการงานอาชีพเพียงแค่แสวงหาเงินทองมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขายังต้องสู้ต่อสู้กับความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเขาก็ยังทนยังสู้ได้แต่แล้วพวกเราเนี่ยจะทนจะสู้ต่อความยากความลำบากเพื่อความเจริญในธรรมเพื่อความพ้นทุกข์นี้จะไม่ได้เหรอถามดูตัวเราเองถ้ามาเปรียบเทียบคุณค่าของการประพฤติปฏิบัติธรรมกับคุณค่าของการแสวงหาทางโลกนั้นด้วยความยากความลำบากด้วยความเหน็ดเหนื่อยพวกเราแสวงหาธรรมนี่เป็นของประเสริฐเหนือยิ่งกว่าเขามากขนาดไหนนั่นถ้าไม่ประเสริฐเหนือเขาพระพุทธเจ้าจะมีผู้คนกราบไหว้พุทธังสรณังคัจฉามิมาถึง 2,000 กว่าปีนี่เลยพระสงฆ์จะมีผู้มากราบไหว้ปฏิญาณว่าสังฆังสรณังคัจฉามิมาจนถึงทุกวันนี้นี่เลยนี่ก็แสดงว่ามีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าทางโลกเหนือยิ่งกว่าการหาเงินหาทองหาลาภสักการะหายศถาบรรดาศักดิ์จนเปรียบเทียบกันไม่ได้หาลาภสักการะหาเงินทองหายศถาบรรดาศักดิ์มากขนาดไหนก็ตามเถอะมันก็จบลงไปไม่เกิน100 ปีแต่หาข้ออาจข้อธรรมแล้ว
มันมั่นคงยั่งยืนตลอดไปนี่แหละท่านจึงเรียกว่าสมบัติถาวรเป็นของถาวรอย่างแท้จริงเอาสิเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมกับความยากความลำบากอย่าไปยอมกับความเหน็ดเหนื่อยเดินจงกรมก็เดินไปเถอะมันเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเพื่อความรู้ในข้ออัดข้อธรรมนั่งภาวนามันจะเหน็ดเหนื่อยยากลำบากอย่างไรก็นั่งไปเถอะเพื่อความเจริญในธรรมอดเที่ยวอดเล่นอดดูอดฟังตามกิเลสที่มันเสกสรรปั้นแต่งอยากดูอยากเที่ยวอยากฟังนั้นอดกั้นมันไว้อย่าไปเสริมกิเลสสิ่งใดที่ควรเสริมต่อทำแล้วเสริมให้เข้าไปความวิเวกความสงัดความไม่คุกคีไม่พลุกพล่านความมักน้อยสันโดษความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ไม่เป็นต้องเป็นดิ้นรนที่เยอะที่ยากที่ตามความเสกสรรปั้นแต่งของกิเลสภายในจิตในใจของพวกเราเพียงเท่านี้แล้วก็อยู่ดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแล้วจะเดินจงกรมเมื่อไหร่จะนั่งภาวนาเมื่อไหร่ก็เดินได้สะดวกนั่งได้สบายไอ้ที่มันไม่สบายก็เพราะมันปล่อยให้กิเลสมันครอบงำอยู่ตลอดแล้วจะไปหาความสบายมาจากไหนกิเลสมันไม่ได้พาสบายมีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละพาสบายเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนอย่าพากันนอนใจในความสะดวกสบายอย่าพากันนอนใจในธาตุขันธ์ร่างกายของตนเองว่ายังสมบูรณ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในขณะนี้มันล้วนแต่อนิจจังมันไม่เที่ยงทั้งนั้นถามตัวเราเองอยู่เสมอวันคืนมาลงวันคืนลงไปปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยหรือไม่ถูกตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือไม่ถ้าเราตรวจตาแล้วว่ามันถูกต้องตามปฏิปทาของครูบาอาจารย์ตามปฏิปทาของตามข้อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาแล้วแม้วันคืนล่วงไปก็ล่วงไปเถอะมันจะล่วงไปเฉพาะวันคืนแต่พวกเรานั้นจะมีแต่ความเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ธรรมะสมดังที่พวกเราตั้งจิตเจตนาไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเอาต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดข้ามไปสักครู่นึงฟังข้ออ่านข้อธรรมเราก็ฟังแล้วสวดมนต์ไหว้พระเจริญพุทธมนต์เพื่อกล่อมจิตกล่อมใจของเราเองเราก็สวดมนต์เจริญพุทธมนต์แล้วต่อจากนี้ไปก็ได้เวลาที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยจิตภาวนาทำความสงบให้เกิดขึ้นมีขึ้นภายในจิตในใจของพวกเราเพราะจิตดวงนี้ที่จะมีความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นจิตนั้นต้องมีความสงบถ้าจิตไม่มีความสงบเสร็จแล้วมันจะมีแต่การเล่ร่อนยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งก็มีแต่ไฟฟ้าเอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตใจยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะไปหาความสุขมาจากไหนเพราะฉะนั้นจิตดวงนี้ก็วุ่นวายมาพอแรงแล้วมาหลายภพหลายชาติเหลือเกินแล้วบัดนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทำความสงบเราต้องปล่อยวางอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งทุกสิ่งทุกประการออกไปจากจิตจากใจของเราให้หมดสิ้นอย่าส่งจิตออกไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสิ่งใดก็ตาม
เขามีอยู่โดยธรรมชาติก็ให้เขาอยู่โดยธรรมชาติของเขาไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ไปกำหนดกฎเกณฑ์เขาให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้แต่ในขณะนี้หน้าที่ของเราก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราให้มีความสงบด้วยการยกบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งขึ้นมาเป็นงานของจิตในขณะนี้ให้เราฝากเป็นฝากตายลงไปในงานนี้เท่านั้นโดยไม่ต้องไปคาดหมายข้างหน้าข้างหลังอดีตอนาคตรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันธรรมจะอยู่กับพุทโธกับฝากเป็นฝากตายอยู่กับพุทโธจะอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธก็ฝากเป็นฝากตายลงไปอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี้แล้วทุกสิ่งทุกประการที่เคยก่อกวนเคยครอบงำจิตใจตรงนี้ก็จะจางออกไปจางออกไปจิตก็จะอยู่กับคำบริกรรมได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวัดขาดตอนนั่นแหละจะนำพาจิตตรงนี้ไปสู่ความสงบได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจทำความสงบกันต่อไปพากันตั้งใจ